กฤษวันนี้เอาเรื่องใกล้ตัวดีกว่า เกี่ยวกับหมา หมาภาษาอังกฤษคืออะไรคะลูก ยา หมามีการศึกษา doctor หมาร้อน หนูชอบกินมากค่ะ hot dog ถูกต้องค่ะ เฮ้ย หมาเล่นดนตรี โอ้แล้วครับ ปรบมือค่ะ อันต่อไปถ้าใครตอบได้ครูจะเอาจิตพิสัยทั้งห้องเนี่ย ให้เลย หมาอกหักใช่ไหมคะคำตอบคือถูก เฮ้ยนะ เธอมั่นใจไหมเธอมั่นใจไหม มั่นใจครับ ย้ำคำตอบอีกที ตอบว่า บอกเป็นอย่างก็ครับ และคำตอบคือคือพักสักครู่ค่ะ อาจารย์